การควบคุมสายน้ำกรรมการจัดเรือปล่อยตัวออกมาแล้วมาแล้วครับสายน้ำด้านนอกสายน้ำด้านนอกเรื่อยๆของพี่เขียวแรงพอสมควรด้านไหนตักกาดว่าไงไล่พี่เข้ามาคู่ขี้สูสีด้านไหนได้เปรียบด้านนอกได้เปรียบใครเป็นใครดูกันเองเข้าสู่50วิสุดท้ายด้านไหนยังแรงด้านนอกก็แรงในก็แรงนอกก็แรงแล้วเข้าสู่10 วิสุดท้าย9 8 7 6 5